นี่คือมังกรฟ้าสิ่งมีชีวิตที่สวยงามราวกับหลุดมาจากเทพนิยายแต่ความจริงมันอันตรายกว่าที่คุณคิดจริงๆแล้วมันคือทากทะเลชนิดหนึ่งชื่อว่ากลอคัสแอตแลนติคัสมีขนาดตัวเล็กจิ๋วแค่3 เซนติเมตรเท่านั้นความโหดของมันคือการกินเหยื่อมีพิษอย่างแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสแล้วสะสมพิษที่รุนแรงกว่าไว้ในตัวมันเองใครโดนเข้าไปมีเจ็บหนักแน่นอนสวยแต่โหดแบบนี้ถ้าเจอที่ทะเลอย่าเผลอไปจับมันเด็ดขาด